สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้เมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาจีนได้เผยแพร่วิดีโอเป็นครั้งแรกที่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในการปฏิบัติการปล่อยโดรนจาก TB001 ซึ่งสามารถปฏิบัติการในระดับความสูงปานกลางและลอยตัวอยู่ได้นานรวมถึงโดรนความเร็วเหนือเสียงที่ถูกปล่อยจากบอลลูนและสามารถล่อนลงจอดบนรันเวย์ได้สำเร็จการออกแบบของโดรนความเร็วเหนือเสียงที่เปิดเผยในครั้งนี้มีลักษณะคล้ายกับ MD-22 ที่เคยเปิดเผยในงานจูไห่แอร์โชว์เมื่อ 2 ปีก่อนโดยมีลักษณะเด่นคือลำตัวรูปริ่มปีกแบบเดลต้าแผ่นหางแนวตั้งฐานล้อแบบ3ล้อที่พับเก็บได้หากดูจากลักษณะเฉพาะของ MD-22 ที่เปิดเผยในปี 2023 จะเห็นว่ามีความยาว 10.8 เมตรความกว้างปีก 4.5 เมตรน้ำหนักเปล่า 1 ตันน้ำหนักขึ้นบินสูงสุด 4 ตันความเร็วสูงสุด 7 มัคพิสัยบินไกลสุด 8,000 กิโลเมตรเมื่อเทียบกับโดรน TB001 ที่มีขนาดความยาวประมาณ 10 เมตรและสามารถบรรทุกโดรน MD-19 ได้นั้น MD-19 ที่เพิ่งเปิดตัวมานี้มีขนาดค่อนข้างเล็กโดยคาดว่ามีความยาวประมาณ 1/3 ถึง 1/4 ของ TB001 หรือประมาณ 2.5 เมตรซึ่งหมายความว่า MD-19 มีขนาดเล็กกว่า MD-22 ในปัจจุบัน TB001 มีการปฏิบัติการในหลายรุ่นและแม้ว่าจะเคยมีการเปิดเผยภาพการติดตั้งอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆที่ไพลอตใต้ปีกมาก่อนแต่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มีการเปิดเผยภาพการปล่อยอากาศยานไร้คนขับในระหว่างการบินอย่างไรก็ตามระบบขับเคลื่อนที่ใช้ในโดรนความเร็วเหนือเสียงที่เปิดเผยยังไม่ชัดเจนนะแต่มีผู้เชี่ยวชาญบางท่านคาดการณ์ว่าน่าจะใช้เครื่องยนต์เดี่ยวพร้อมมอเตอร์ขับเคลื่อนด้วยจรวดที่ติดตั้งทั้งสองข้างของเครื่องยนต์การคาดการณ์นี้มาจากการที่ทั้ง MD-19 และ MD-2 มีการติดตั้งแฟลิงเพื่อประสิทธิภาพทางหลักอากาศพลศาสตร์ไว้ที่ส่วนท้ายซึ่งการติดตั้งนี้น่าจะเป็นการเตรียมสำหรับการติดตั้งเทคโนโลยีขั้นสูงในอนาคตเช่นเครื่องยนต์แลมเจ็ตแบบ2โหมดหรือ Scramjet เนื่องจากเครื่องยนต์แลมเจ็ตและ Scramjet ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในการอัดอากาศจนกว่าจะถึงความเร็ว 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจึงต้องใช้มอเตอร์ที่ขับเครื่องด้วยจรวดอย่างน้อย1ตัวเพื่อให้แรงขับเคลื่อนในช่วงแรกการที่มีแฟลิงติดตั้งอยู่นี้บ่งชี้ว่าน่าจะมีการพัฒนาแนวคิดที่จะใช้เครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยจรวดเพื่อเร่งความเร็วให้ถึงจุดที่เครื่องยนต์แลมเจ็ตสามารถทำงานได้แล้วจึงแยกส่วนออกส่วนโดรน MD-2 อีกลำที่ปรากฏในวิดีโอนั้นถูกปล่อยลงมาจากบอลลูนที่ความสูงที่สูงมากอย่างไรก็ตามไม่มีการเปิดเผยว่าโดรนเริ่มใช้ระบบขับเคลื่อนเมื่อใดแล้วมีวิธีการกู้คืนหรือนำกลับอย่างไรจีนได้ใช้บอลลูนอย่างมากในกิจกรรมการวิจัยและพัฒนาการทดสอบและประเมินผลที่หลากหลายรวมถึงใช้ในการรวบรวมข้อมูลและวัตถุประสงค์ทางทหารอื่นๆดังนั้นจึงมีการคาดการณ์ว่าวัตถุประสงค์ของการใช้บอลลูนในการทดสอบครั้งนี้น่าจะเป็นการทดสอบความเป็นไปได้ในการใช้เป็นฐานปล่อยทางอากาศและเก็บข้อมูลเพื่อพิจารณาความเป็นไปได้ในการปฏิบัติการในอนาคตเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วมีการถ่ายภาพที่ไม่ชัดเจนของเครื่องบิน H6 ของจีนที่มีวัตถุคล้ายโดรนติดตั้งอยู่ใต้ลำตัวเครื่องปัจจุบัน H6 บางรุ่นถูกใช้เป็นฐานการปล่อยโดรนสอดแนมความเร็วเหนือเสียง WZ8แม้ว่าเราจะไม่สามารถระบุได้ว่า MD-19 และ MD-2 ที่เพิ่งเปิดเผยนี้เป็นฐานทดสอบสำหรับพัฒนาโดรนความเร็วไฮเปอร์โซนิกรุ่นเดียวหรือเป็นการพัฒนาโดรนความเร็วเหนือเสียงหลายรุ่นที่มีขนาดแตกต่างกันแต่เราสามารถเห็นได้ว่าหนึ่งในวัตถุประสงค์ของการทดสอบคือการทดสอบฐานที่หลากหลายที่สามารถใช้ในการปล่อยโดรนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ควรให้ความสนใจเป็นพิเศษในวิดีโอนี้ก็คือความสามารถของโดรนในการลงจอดบนรันเวย์ปกติได้ด้วยตัวเองนี่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่โดดเด่นของ AI ที่ติดตั้งในโดรนวิดีโอที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่นี้เป็นของบริษัท Boeing ของสหรัฐที่เปิดเผยเมื่อ3ปีที่แล้วแสดงให้เห็นอากาศยานไร้คนขับที่สามารถขึ้นและลงจอดได้ตัวเองการที่โดรนสามารถจดจำรันเวย์ปกติและลงจอดได้ด้วยตัวเองนั้นแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญในการพัฒนาโดรนที่ควบคุมด้วย AI ซึ่งกำลังอยู่ในการพัฒนาในหลายประเทศเหตุผลก็คือการที่ AI สามารถลงจอดได้ด้วยตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเพราะต้องสามารถรับมือกับปัจจัยสภาพแวดล้อมที่หลากหลายเช่นลมอุณหภูมิความชื้น
และต้องมีเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ที่สามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆ เช่นการรบกวนสัญญาณ GPS ความคลาดเคลื่อนของ GPS สภาพพื้นผิวของรันเวย์และการลงจอดอย่างปลอดภัยจะเป็นไปไม่ได้เลยหากไม่ได้สามารถประเมินเงื่อนไขเหล่านี้และระบุตำแหน่งที่แม่นยำได้ในงานจูไห่แอร์โชว์จีนได้แสดงอาวุธไฮเปอร์โซนิกบูทไกด์รุ่นใหม่ที่เรียกว่า GPF 600ซึ่งสามารถบรรจุระเบิดขนาดเล็กและอาวุธหลากหลายชนิดได้การยิงอาวุธจากฐานที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วไฮเปอร์โซนิกนั้นมีความท้าทายทางเทคนิคอย่างมากเนื่องจากทางกายภาพและความร้อนที่เกิดขึ้นในระหว่างขบวนการแยกตัวอย่างไรก็ตามโดรนตระกูล MD ที่เพิ่งเปิดเผยนี้สามารถใช้เป็นฐานที่มีประโยชน์ในการทดสอบอาวุธแบบไกลความเร็วเหนือเสียงที่บรรจุระเบิดขนาดเล็กและอาวุธต่างๆได้ดังนั้นจุดประสงค์ของการทดสอบโดรนความเร็วเหนือเสียงของจีนที่เพิ่งเปิดเผยนี้ไม่ได้มีเพียงแค่การพัฒนาโดรนความเร็วเหนือเสียงเท่านั้นแต่ยังแสดงให้เห็นว่าจีนได้พัฒนาฐานที่สำคัญอย่างยิ่งซึ่งสามารถใช้ในการพัฒนาอาวุธขนาดเล็กความเร็วเหนือเสียงและทดสอบอาวุธที่ยิงด้วยความเร็วเหนือเสียงจากยานความเร็วเหนือเสียงในอนาคตนอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างมากในด้านประสิทธิภาพของ AI และเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ต่างๆซึ่งมีความสำคัญต่อการพัฒนาอากาศยานไร้คนขับในอนาคตและนี่คือความก้าวหน้าที่จีนพยายามที่จะให้เห็นว่าจีนก็ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมพร้อมกับการรับมือเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้เนื่องจากช่วงนี้ทางช่องถูกปิดกั้นการเข้าถึงโดยไม่ทราบสาเหตุดังนั้นฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะและฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจในเนื้อหาแบบนี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์เพื่อจะได้ให้มีการเข้าถึงให้ได้มากขึ้นนะคะขอบคุณการสนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ